สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับพี่มีเมียวอีกแล้วอีกครั้งนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแมวกันหุยแมวตัวเล็กใหญ่เลยลองนะคะตายละกดผิดเราก็จะมาเริ่มเล่นกันนะบัดนี้นะคะด้วยรุดเราจะพาเขามากินอาหารพอดีว่าก็ยังเล่นไม่ไปถึงไหนเท่าไหร่นะยังเล่นไม่ไปถึงไหนเท่าไหร่เบียดโฆษณาจริงๆเลยทำไมชอบกดผิดแบบนี้นะขอโทษนะคะที่ผิดพลาดไปเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูมาเล่นเกมนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็แค่พามันดูมาแชทมาอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรก็ดูเพื่อความสนุกนะนี่อาบน้ำว้าเปียกเลยหลับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะอย่าลืมกด Subscribe หรือกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย